ดีค่ะวันนี้อยู่กับพี่นิวในเกมโรบอทในแมปฆาตกรเมอร์เดอร์โอ้ยติดเสาค่ะในแมปฆาตกรที่เราจะมาเล่นเกมโรบอทนะคะเล่นเกมโรบอทฆาตกร ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมพี่นิวไม่คลาสเกมหลายวันพอดีพี่นิวลืมคลาสค่ะเพราะว่าพี่นิวจะบอกยังไงดีเนี่ยพี่นิวยังไม่ได้ พอดีว่าพี่นิวไม่สบายค่ะจะบอกแค่นั้นโอ้โหทุกคนเรียกดาบแต่แบบนั้นอุ้ยโอ้ยนั่งไม่ทันค่ะไม่เป็นไรได้ด่านนี้ค่ะอินโนเซนต์ผู้ชายผู้หญิงคนนี้น่ากลัวค่ะไปหนีพี่จะไม่เล่นพี่จะไม่โกงค่ะอุ้ยพี่ยาวนี้จะได้เป็นหรือเปล่านะยังไม่ได้เปิดแอบตรงนี้ก่อนนะคะไม่เป็นไรอย่าด่าว่าไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวข่าวว่าพี่คลาสค่ะไม่ได้ตังค่ะอย่าตามมาตอนนี้ทุกคนเอาแต่ตามมานะคะไม่รู้ใครเป็นแต่ว่าเข้าไปข้างในดีไหมเนี่ยเสียวก็ตายค่ะไปเก็บเงินตรงนู้นดีกว่าค่ะโอ้แล้วเขาไม่ได้เป็นค่ะไม่ได้เป็นปิดค่ะไม่เปิดจะไม่เปิดค่ะเปิดทำไมโง่เพราะว่าเดี๋ยวตายเก็บเงินตรงนี้2 บาทแล้วตอนนี้ใครจะเป็นฆาตกรเนี่ยไอปีกเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะสั่งหอนใจว่าไอปีกจะใครรู้สึกเปิดคำว่าปิดใครมาพี่ว่าด้านนอกเปิดสิพี่เปิดไม่ได้ค่ะไปดีกว่าไปก่อนค่ะไม่เป็นไรอีกสิด้านนอกโอ้โหตายเกลี้ยงโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอค่ะแต่ก่อนนายอำเภอค่ะนายอำเภอโอ้ยแอบนายอำเภอตายแล้วค่ะน้องทุกคนนายอำเภอตายแล้วฆาตกรคนนี้ป่ะเนี่ยน่าจะใช่หายไปไหนแล้วนะนี่ฆาตกรแอบก่อนค่ะนายอำเภอยังไม่ตายนะคะนายอำเภอยังไม่ตายเอานายอำเภอตายตกลงใครเป็นกันแน่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าใครเป็นสั่งขวัญใจตรงนั้นมากเสียวกว่ามาแอบก่อนไม่เป็นไรไม่พูดมากเจ็บคอไม่รอปวดตีนคนนั้นเป็นค่ะไอปีว่าแล้วนี่ตอนนี้เขียวไอ้นั้นไปแล้วไปเลยตอนนี้รุยพี่ไปเอาปืนค่ะตอนนี้เอาปืนอยู่ไหนเนี่ยโอ้นู่นไงได้ปืนแล้วค่ะได้ปืนแล้วเล็งเลยเล็งตรงนั้นเลยเล็งเลยค่ะเสียวหมดเวลายังไม่ทันเป็นฮีโร่เลยอุตส่าห์เก็บปืนได้โถไม่กล้าเข้าไปค่ะเผื่อตายโถยายปีกบ้าทำไมนายต้องเป็นฮีโร่ที่ช่วยมันตะกี้ไอปีกบ้านายนี่แน่ทำไมนายทำไมนายต้องทำอย่างนี้ฮะทำไมนายต้องเป็นฆาตกรฮะทำไมกลัวเราทำไมเนี้ยน้องสองคนนี้น้องคนนี้สุดยอดเลยมีท่านั้นด้วยโหน้องเก่งมากเลยพี่มีแค่ดาบเลิฟน้องเขามีดาบอะไรก็ไม่รู้ ดูจะได้เป็นฆาตกรไหมเนี่ยคนธรรมดา
ใครเนี่ยจะได้เป็นฆาตกรนะคะ ก็ไม่แน่ใจดูไว้ก่อนไม่พูดมากค่ะเจ็บคอไม่รอปวดตีนค่ะ อันนี้มีเพื่อนแต่งขึ้นมาน่าสงสัยผู้ชายคนนี้เฮ้ยใครเป็นไม่ใช่ผู้ชายนี้นะคะปากด่ามาแต่ไกลเลยค่ะชัดเลยค่ะว่าใครเป็นเพื่อนไม่แต่เธอนี้ไม่มีค่ะเก็บเงินค่ะเอาปืนไม่ได้เลยค่ะจะเอาปืนยังไงดีนะข้าวยิงไปแล้วดาบสายรุ้งก็มาค่ะเฮ้ยเสียวนายเป็นบ้าอะไรเดินไปขนาดนั้นเฮ้ยเสียวต้องรีบไปเอาปืนค่ะต้องรีบโดนแล้วโอ้โหมีหน้าไปเลยเขาฟันเก่งค่ะตายตรงนี้เลยสงบสุขกี่นิดเดียวก็จะได้ปืนแล้วแท้ๆจะได้ปืนนั่นแหละถูกแล้วฆาตกรเขาเอาปืนเขาเฝ้าปืนนายระวังนายคนนี้เล่นเก่งนะเนี่ยผมเหลืองเหมือนกันเลยดูผู้ชายนี้ดีกว่าจะรอดไหมนายทำไมไม่ไปฝั่งนู้นล่ะจุ๊บหลบเก่งนะครับปีกโอ้โหดูจะรอดไหมเฉียวหัวไปนิดนึงนายปลาไม่เม่นเท่าไหร่นะสงสัยปลามั่วค่ะมันหลบมีการทำท่าท่าทางไหนจะรอดไหมไม่รอดไม่รอดเขารอค่ะรอเพื่อจะปาดาบใส่แบบนี้นะคะเขาปาดาบตลอดเลยฮัชโดนค่ะในที่สุดโถทำไมฆาตกรมันโหดอย่างนี้เนี่ยทุกคนใช่ไหมใช่ทำไมฆาตกรมันโหดอย่างนี้เนี่ยฆาตกรทำไมนายทำอย่างนี้น่ะไม่ไหวเลยทำไมนายต้องทำอย่างนี้ด้วยเนี่ยน้องเหยียบหัวเลยไอ้น้องสีฟ้านี่ก็ไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะคะอุ๊ยเอาด่านนู้นค่ะด่านนี้ทุกคนเอาด่านนี้นั่นแหละดีมากใช่เอาด่านนี้นั่นแหละเอาด่านนี้ทุกคนทุกคนเอาแต่ด่านนู้นนะไม่หนุกด่านนี้หนุกเอาด่านนี้ทุกคนไม่มีใครเลือกด่านเราเลยทำไมไม่มีใครเลือกเนี่ยได้ด่านอื่นว่าแล้วเชียวคนธรรมดาค่ะได้เป็นแต่คนธรรมดา ไปดีกว่าค่ะน้องเดี๋ยวตายตานี้ไม่รู้ว่าใครจะได้เป็นนะคะน้องอย่าตามแบบนี้เพชรเสียวเสียวนะคะน้องชื่อเสียวอะไรหรอกค่ะเสียวก็ตายค่ะไม่พูดมากค่ะเขาเห็นไหมเนี่ยคงจะมองไม่เห็นนะคะขอร้องนุ่นมีการไปดูข้างในใครเป็นดูวิชานั้นไว้เห็นแล้วค่ะว่าใครเป็นดีไหมติดอยู่ไม่ใช่ค่ะอยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่าใครเป็นเนี่ยตกลงฉันยังไม่รู้เลยแต่ว่าอยู่ในนั้นค่ะเราก็แอบแบบนี้แหละไม่มีอะไรหรอกไหนเสื้อสีฟ้านี่ไม่ได้เป็นค่ะแล้วดูคนนั้นนั่งติดอยู่ข้างบนใครเป็นกันแน่เนี่ยเสื้อสีขาวก็ไม่ได้เป็น
เดี๋ยวไม่มีใครเห็นเราเลยเอ๊ะหรือว่าคนนี้ใช่หรือเปล่าทุกคนนั่งหนีอยู่เอ๊ะใครเป็นกันแน่เนี่ยออกมาหน่อยฆาตกรทำไมไม่พี่ยังไม่รู้อีกนะคะว่าใครเป็นเฮ้ยคนนี้มองเห็นหรือเปล่าเนี่ยคงจะมองไม่เห็นเอ้ยมองเห็นกันแล้วเหรอทุกคนใครเป็นวะเนี่ยต้องไปดูตรงนู้นแล้วแหละเฮ้ยใครเป็นฆาตกรใครเป็นอ้าวยิงได้แล้วเหรอตกลงใครเป็นฆาตกรฮะฉันไม่รู้สักทีนะว่าใครเป็นตกลงใครเป็นแต่นิวโรเมอร์เดอร์คือผู้ชายคนนี้ว่าแล้วว่าเขาเป็นค่ะเอ้ยอะไรกันเนี่ยฉันจะนั่งแท้ๆเลิกค่ะน้องๆทำไมด่านนี้มีแต่ผมคนเหลืองๆนั่นเลยมีแต่หัวเหลืองทำไมผู้หญิงมันมีแค่2 คนนะคะน้องๆเล่นมาเพิ่งรู้ว่าผู้หญิงมีแค่2 คนนะคะไม่พูดมากค่ะอีโนเซนต์อีกแล้วเมื่อไหร่พี่จะได้เป็นฆาตกรอันดับแรกของพี่นะคะจะทำอะไรนั่นเหรอมันอยู่ตรงนี้ค่ะอันดับแรกเราจะต้องแอบก่อนค่ะนี่เนียนมากเอาไว้ดูส่ง2ก่อนค่ะดูว่าขนาดผู้ชายคนนั้นยังไม่เห็นเลยนะคะกระโดดไปเมื่อกี้เฮ้ยใครเป็นพี่ว่าฮีโร่แน่เลยพี่ยิงเมื่อกี้ดูดิหนีคนอื่นหนีหมดค่ะอ้าวไม่ใช่ใครเป็นคนนั้นก็เหมือนจะเป็นมั้งนะโอ้นั่นโชลิฟค่ะเอ้ยโอ้ชัดเลยค่ะว่าใครเป็นยิงเรียบร้อยเราก็แอบใกล้ชิดเชียวเมื่อกี้เกือบนึกว่าจะโดนตอนแรกๆก็จะออกไปแล้วหรอกแต่ว่ากลัวอะไรด้านหลังก็กลัวตายไม่เล่าจะตายเนี่ยทำไมเลื่อนไม่ค่อยได้เท่าไหร่ค่ะทำไมหน้าจอเป็นแบบนี้เนี่ยก็เป็นมาด้หน้ามันเป็นแบบนี้อะค่ะไม่สามารถหันได้นะคะสวยแล้วค่ะหันไม่ได้หน้าจอมันเบลอค่ะไม่เป็นไรหรอกเล่นแบบนี้ไปได้เหมือนกันค่ะช่างมันไม่เป็นไรค่ะเล่นแบบนี้แล้วแบบนี้เราฆ่าได้แค่นี้สิคะไม่ได้ค่ะต้องรอเลือดเอาป่ะเครื่องดับสายได้เป็นฆาตกรมันน่าจบบ้าค่ะนะพี่ยอมตายดีไหมเนี่ยจะตายไหมนะพี่ว่า
พี่ตายแน่เลยโอ้หน้าจอมันบั๊กค่ะ น้องๆตายแล้วค่ะทำไงอะก็หน้าจอมันบั๊กกลับเป็นเหมือนเดิมแล้วค่ะน้องเขาพรีเซนต์ออกมาเลยว่าฆาตกรไม่เก่งเอ้ยทำไมเป็นแบบนี้เนี่ยช่างมันเถอะค่ะไม่เป็นไรเล่นยากจังเลยเดี๋ยวนี้เอาด่านนี้แล้วกันสุดยอดเลยค่ะน้องว้าวว้าวเลยค่ะ สุดยอดค่ะน้องเอ้าที่เป็นเชอร์ลิฟค่ะนึกว่าจะไม่ได้เป็นคนเก่งแล้วซะอีกไม่เป็นไรเราคิดว่าไอ้เสื้อม่วงเป็นอย่าเลยค่ะน้องเท่แม่ไม่หลงกลหรอกอยู่ไหนเนี่ยฆาตกรเฮ้ยทำไมผู้ชายมาตักชัดเลยค่ะชัดเลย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 ชัดมากเลยเมื่อกี้เอาใครเป็นมันมี2 คนฆาตกรเมื่อกี้เห็นอยู่เนี่ยเปล่าอ่ะคนนั้นเป็นค่ะออกมาซะดีๆน้องโอ้ยไม่ได้เลยเมื่อกี้เกือบรอดแล้วแท้ๆดูคนนั้นสิคะตายหมดไม่รอดค่ะเดี๋ยวแค่ผู้หญิงคนนี้กับผู้ชายเนี่ยดูฆาตกรดีกว่าไหนฆาตกรรอดไหมเนี่ยฆาตกรคนนี้ตัดสินใจนะคะจะไปดีไหมนะปืนอยู่ตรงนั้นเฮ้ยจะฆ่าแกไม่น่าเลยยิงไม่โดนกี่รอบก็ยิงไม่โดนพี่ว่าแล้วมันเป็นโอ้ยน้องคนนี้ตัดสินใจค่ะไปดีไหมวะฉันกลัวแล้วเนี่ยฆาตกรดักอยู่โอ้โหเอาปืนแล้วค่ะยิงหมดเวลาอะไรกันเนี่ยกำลังอินอยู่เลยไหนนะฆาตกรรู้สึกหรือว่าฆาตกรออกจากเกมไม่ได้ออกนะคะไหนว่าฆาตกรนี่ไงฆาตกรฆาตกรแกฆ่าฉันนิสัยไม่ดีไอ VL
เนาะอ้าวไม่คุยกับเราเฮ้ยน่าเบื่อจริงๆเลยทำไมพี่ต้องตายด้วยเนี่ย no no ทำไมฉันต้องตายเพราะมันไม่นะจะเป็นอะไรเนี่ยคนธรรมดาว่าแล้วฉันว่าแล้วว่าฉันต้องเป็นคนธรรมดาออกไปเลยนะฉันกลัวแกฉันจะไม่ไว้ใจใครแม้แต่คนเดียวค่ะทางนี้พี่จะไม่ไว้ใจใครต่อไปเข้าก็ไม่ได้ช่างมันเถอะนายอาจจะได้เป็นซ้ำสองก็ได้ไม่อยากอยู่กับนายเดี๋ยวนายฆ่าฉันตายเก็บเงินเฮ้ยอย่าพี่ว่าคนนี้ไม่ได้เป็นนะถ้าเป็นจริงคงจะไม่หนีคนนี้เมื่อกี้เห็นถือปืนว่าเขาจะเป็นฮีโร่ค่ะได้เป็นฮีโร่หรือเปล่าอย่านะคะน้องอย่านะคะอย่าค่ะน้องใครเป็นชัดเจนดีไม่ทันโอ้ทำไมดาบเขาโหดจังเลยอ่ะตายอีกคนนึงอ้าวอย่าบอกนะว่านะอำเภอยิงผิดนั่นแน่ได้ปืนหรือยังนายปืนอยู่ไหนอะไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่สำหรับวันนี้พี่ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันไหนคลิปหน้าเดี๋ยวพี่จะทำอีเมนต์ใหม่นะคะได้เป็นฆาตกรทีไรก็ตายทุกทีนะคะไม่ไหวจริงๆเลยเราแล้วค่อยเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย